สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็อยู่กับpower supply นะครับก็จะเป็นชุดสวิตชิ่งนะครับเพื่อจ่ายไฟให้บอร์ดประมวลผลนะครับเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้านะครับของในประเทศไทยนี่แหละนะครับก็เป็นพี่วิศวกรนะครับก็มาขอคำชี้แนะนะก็เป็นของบริษัทนี้นะครับผมไปเสิร์ชดูยี่ห้อนี้ก็เป็นแบรนด์เกี่ยวกับต่างชาตินะครับเอเลนเบดเล่นะครับเอเลนเบดเล่เนี่ยเหมือนผมคุ้นชื่อที่ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับนานแล้วนะครับสมัยก่อนก็ดูภาพยนตร์สารคดีเยอะบริษัทนี้ทำอุปกรณ์เกี่ยวกับควบคุมยานยนต์ไฟฟ้านะครับงานแต่ละชิ้นของเขาเนี่ยเขาพยายามที่จะทำให้เล็กนะครับเล็กแต่ซ่อมง่ายนะครับเล็กและซ่อมได้ซ่อมง่ายนะครับแล้วก็วงจรของเขาเนี่ยมีการออกแบบมาให้เพื่อป้องกันไม่ให้ความชื้นเนี่ยเข้าไปกัดลายปริ้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูผลงานก่อนนะให้ดูผลงานคร่าวๆก่อนนะครับเป็นสิ่งที่พวกเราอาจจะต้องเรียนรู้จากเขาแหละนะครับเพราะว่าเขาทำมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นบริษัทใหญ่นะครับแล้วก็ร่ำรวยมหาศาลเลยทีเดียวนะครับถามว่าคนไทยสร้างได้ไหมนะครับผมว่าไม่น่าจะเกินกำลังนะครับสร้างได้นะครับสร้างได้เราเรียนรู้จากพวกเขาแล้วเราก็สร้างใช้เองนะครับเพื่อเซฟค่าใช้จ่ายได้หรือบางครั้งเราก็สามารถซ่อมแซมได้นะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ลดการนำเข้านะครับดูผลงานของเขาเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยแทบไม่มีลายปริ้นเลยใช่ไหมครับลายปริ้นด้านหลังเนี่ยแทบไม่มีนะแต่ว่าชิ้นส่วนเยอะนะครับด้านหน้าก็ไม่มีลายปริ้นนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับก็ไม่มีลายปริ้นนะครับวิธีการออกแบบเนี่ยเขาจะมีแผงตั้งด้วยด้านหน้าเนี่ยไม่ค่อยมีลายปริ้นแล้วก็ไม่มีลวดเชื่อมต่อลายวงจรนะครับแล้วเขาเอาลายปริ้นไว้ที่ไหนครับเขาเอาลายปริ้นเนี่ยไว้ที่เลเยอร์ตรงข้างในนะครับข้างในมีอีกประมาณ2เลเยอร์นะครับผมส่องกับแสงผมถึงเห็นว่าด้านในเนี่ยจะมีทองแดงอยู่ในเลเยอร์เลยนะครับซึ่งเวลาที่เขาออกแบบวงจรมาครับเขาก็จะออกแบบทีละเลเยอร์นะครับให้มีการเชื่อมกันแล้วก็ตอกหมุดเข้าหากันนะครับระหว่างเลเยอร์อะไรแบบนี้นะครับเป็นแผ่น PCB ที่มี4เลเยอร์นะครับส่วนเลเยอร์ด้านหน้ากันด้านหลังเนี่ยจะไม่ค่อยใช้นะครับเพราะว่าเขาต้องการไม่ให้เกิดความชื้นนะครับไปกัดลายวงจรนะครับจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นมีเสถียรภาพเวลาที่เราอาจจะออกแบบนะครับเราอาจจะต้องดูแบบอย่างของผู้ผลิตพวกนี้แหละนะครับเราดูข้อดีของเขาแล้วเราก็นำมาศึกษาระบบนะครับจากนั้นเราก็ออกแบบ PCB นะครับเพื่อจะใช้เองนะครับหรือใครที่จะ DIY ทำจำหน่ายอะไรก็ว่ากันไปนะครับวิธีการคือเขาจะทำเป็นเลเยอร์ข้างในด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ความชื้นเนี่ยกัดลายวงจรนะครับเครื่องนี้เป็นอะไรเสียนะครับเครื่องนี้เป็นสวิตชิ่งนะครับที่จ่ายไฟให้บอร์ดประมวลผลของอุปกรณ์ยานยนต์ไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับผมไม่บอกว่าเป็นอะไรนะเพราะว่าก็เป็นความลับของพี่เขาด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่จ่าย power supply เนี่ยให้ยานยนต์ไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับชื่อรุ่นเขาเนี่ยเป็น1756 PB 1756 PB 72นะครับ1756 PB 72นะครับตัวนี้นะ1756 PB 72นะครับวิธีการศึกษาเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องทำการบ้านก่อนตรวจสอบนั่นแหละนะครับก็เป็นทุกครั้งเลยแล้วก็ดูไปหาเอกสารมานะครับหาเอกสารที่มีมาพอดีตัวนี้พี่เขาให้มาเนาะตัวนี้นะของบริษัทนี้นะ Lockwell Automation นะครับตัวนี้นะเป็นอันนี้เป็นแบรนด์ตัวหนึ่งของบริษัทนี้นะครับ PB72 นะครับเราก็ไปดูนะครับเขาบอกว่ามันจะเป็น Control Logic นะครับ Power Supply Control Logic Power Supply คืออะไรก็คือมันจะทำเฉพาะตอนที่อุปกรณ์สั่งงานให้ทำนะครับถ้าอุปกรณ์ปลายทางสั่งงานไม่ให้ทำหรือชุดจ่ายไฟตัวหนึ่งสั่งการไม่ให้ทำเนี่ยเขาก็จะไม่ทำหรืออาจจะทำมากทำน้อยนะครับก็ตามแต่นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นลอจิกนะครับนี่ Control Logic X
นะครับเขาเติม x ไปข้างหลังนะครับแล้วก็จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าคำนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ control logic x เนี่ยนะครับถ้าเราเจอแบบนี้นะถ้าเราเจอคำว่า control logic x แล้วเติม r เนี่ยนะฮะเราเรียกว่าตรงนี้เป็นเครื่องหมายทางการค้าหรือ trademark เราจะไปเอาคำนี้นะครับไปใช้กับแบรนด์เราไม่ได้นะครับนี่คือตัวอย่างนะเวลาเราอ่านเอกสารพวกนี้แล้วทำไมเขาถึงต้องจดทะเบียนคำพวกนี้มันเป็นคำสาธารณะแล้วทำไมเขาจดได้นะครับสังเกตว่าเขาต่อ x ไปข้างหลังพอเขาต่อ x ไปข้างหลังเนี่ยไอ้คำนี้มันไม่ใช่คำสาธารณะแล้วเป็นคำที่เขาคิดได้เขาก็เลยไปจดไงเพราะฉะนั้นนะครับคนไทยคิดคำอะไรได้ผมว่าไปจดได้เลยนะคิดคำอะไรได้ผมว่าไปจดได้เลยนะครับแล้วก็ทำเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้เขาใช้คำว่า control logic x ใช่ไหมของเราก็อาจจะเป็น store x power store x อะไรแบบนี้นะครับถ้าเราจะคิดนะ power store x control power x ลองไปหาดูนะคำพวกนี้ลองไปหาจดเลยครับผมแนะนำให้จดเลยจดกันตะบี้ตะบันกันไปเลยเพราะว่าเขาก็จดมาครับเขาก็จดมานะอะไรประมาณนั้นนะสวิตชิ่งตัวนี้นะครับปลายทางที่ไฟออกเนี่ยจะออก 1.2 โวลต์นะครับปลายทางที่ออกจะออก 1.2 3.3 5 โวลต์แล้วก็ 24นะครับแล้วเรารู้ไฟออกแล้วใช่ไหมว่ามันออก 1.2 3.3 5 โวลต์แล้วก็ 24มันเหมือนกับไฟอะไรครับมันเหมือนกับไฟแล็ปท็อปมันเหมือนกับไฟคอมพิวเตอร์เลยนะครับเราก็ไปดูอีกนะข้อกำหนดไฟเข้าอันนี้เรารู้ไฟออกแล้วใช่ไหมเราก็ไปอ่านข้อกำหนดไฟเข้าก่อนนะครับข้อกำหนดไฟเข้าเนี่ยเราจะต้องอ่านด้วยนะครับตัวเนี้ยผมก็เวลาที่ผมสอบถามอาการเสียเนี่ยผมจะไม่ถามอาการเยอะนะครับผมก็จะถามว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าไฟไม่ออกก็คือจบนะครับเดี๋ยวผมมาไล่เองนะครับเดี๋ยวผมมาไล่เองมันท้าทายดีนะครับผมจะเป็นสไตล์ไม่ถามลูกค้าเยอะนะครับถ้าบอกว่าไฟไม่ออกเดี๋ยวผมมาไล่เองนะครับเดี๋ยวผมมาไล่เองแล้วก็มาดูนะครับ1756 PB72 นะคราวนี้นี่เห็นไหมเขาบอกว่า power voltage and current rating นะครับ input นะครับถ้าเป็นรุ่น1756 PA72 เนี่ยนะครับจะใช้ไฟกระแสสลับ input เข้ามาแต่ถ้าเป็นรุ่น PB72 เนี่ยนะครับจะใช้ไฟกระแสตรงนะเห็นไหมกำลังสูงสุดที่เขาทำได้นะครับก็คือ95 วัตต์95 วัตต์ก็เปรียบเสมือนอะแดปเตอร์แล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโหลดที่ใช้ power supply ตัวเนี้ยนะครับมันจะกินกำลังสูงสุดเนี่ยไม่เกิน95 วัตต์หรอกนะครับการดีไซน์อุปกรณ์เขาก็จะกินกำลังแค่นั้นคราวนี้เราก็มาดู output อีกนะครับ output เนี่ยเขาทำกำลังได้24 โวลต์เข้า24แล้วทำไมออก24สามารถทำได้เวลาที่เขาสวิตชิ่งเนี่ยนะครับเขาก็จะพันกดสเต็ปอัพนิดนึงนะครับเพราะเวลาสวิตช์เนี่ยนะครับมันอาจจะมีค่าความสูญเสียหรือกระแสไฟฟ้าที่เขาต้องการใช้ก็อาจจะมีการพันกดมากขึ้นเพราะว่าสวิตช์ด้วยกำลัง24นะครับสวิตช์ด้วยกำลัง24แล้วเป็นสวิตช์ที่ปิดเปิดสมมุติว่าสวิตช์ปิดเปิดที่ duty cycle 10% เพื่อไม่ให้ MOSFET ทำงานหนักนะกำลังเขาเนี่ยจะได้มากได้น้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการพันขนลวดนะครับแต่เวลาเขาพันเนี่ยเขาจะพันตามสูตรของเขานะครับเขาอาจจะพัน1:1หรือ1:1.5อะไรก็ได้ตามเขาแล้วเวลาการควบคุมพลังงานเนี่ยเขาจะควบคุมผ่านการโปรแกรมแรงดันหรือฟีดแบ็กนะครับสมมุติว่าตรงนี้เป็นไฟออก24ใช่ไหมนะครับตรงนี้เป็นฝั่งเหนี่ยวนำเวลาเขาเหนี่ยวนำเนี่ยเขาจะกระตุกปั๊บนะครับฝั่งนี้ถ้าได้24จะบอกว่าฉันได้24แล้วฝั่งนี้ก็จะหยุดอะไรประมาณนั้นเครื่องนี้นะครับเป็นสวิตชิ่งที่อินพุตเข้ามา24นะครับตรงนี้นะครับพิน1นะคือไฟบวกนะครับพิน2คือไฟลบส่วนอันนี้เป็น ground earth ไฟบวกไฟลบของแรงจ่ายเนี่ยมันก็คือภาวะความต่างศักย์นะครับที่ถูกสร้างมาจากการเหนี่ยวนำนะครับของโคดลวดแม่เหล็กนะครับซึ่งตัวเนี้ยinput เข้ามา24เนี่ยมันอาจจะได้มาจากชุด switching นะครับ power supply อีกตัวหนึ่ง power supply อีกตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะทำไฟ220 โวลต์220 โวลต์ AC หรือ240 โวลต์ AC ประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วทำมาให้24 โวลต์นะครับ
แล้ว24โวลต์เนี่ยก็จะมาเติมให้ตัวนี้อีก24โวลต์ตัวนี้ก็จะทำการสวิตช์24โวลต์ต่อเป็น24โวลต์นะครับเพื่อเซฟตี้มากขึ้นทำไมเขาถึงทำหลายชั้นนะครับนั่นแหละนะครับคือคำตอบก็คือเขาต้องการความปลอดภัยแล้วก็มีเสถียรภาพสูงนะครับความปลอดภัยคืออะไรนะครับก็เพื่อไม่ให้สมมติว่าเกิดการช็อตการสปาร์กทางไฟการไฟฟ้าเนี่ยนะครับแล้วโหลดได้รับความเสียหายซึ่งลอจิกบอร์ดลอจิกของการควบคุมรถไฟฟ้าเนี่ยมันแพงนะครับมันแพงแล้วก็การเซอร์วิสอะไรเนี่ยบางทีอาจจะต้องรอช่างเซอร์วิสที่เป็นของต่างประเทศหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะครับเขาก็เลยออกแบบให้วงจรเนี่ยมีหลายชั้นนะครับอันนี้คือชั้นแรกทำไฟ220โวลต์ AC เป็นไฟ24นะครับส่วนชั้นที่2เนี่ยก็จะรับไฟ24โวลต์ตัวนี้มาจากนั้นก็มาสวิตชิ่งต่อเป็นไฟ24โวลต์ออกแล้วก็เป็นไฟ5โวลต์เป็นไฟ 3.3 แล้วก็เป็นไฟ 1.2 ครับประมาณนี้เวลาที่เราวิเคราะห์อาการเสียเนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะเรารู้แล้วว่ามันไม่จ่ายไฟถูกไหมเราถึงได้ถอดออกนะครับเราถึงได้ถอดออกเวลาที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยนะครับก็จะสอบถามว่าเป็นไงครับพี่ก็บอกว่าไฟไม่ออกนะไฟไม่ออกนะง่ายๆเลยนะครับคือมันช็อตกับมันไม่ทำงานนั่นแหละนะครับพอมันช็อตนะครับมันก็ไม่ทำงานได้นะเห็นไหมพอมันช็อตนะครับมันก็ทำงานไม่ได้เพราะว่ากระแสมันลงกาวไปเลยมันก็ช็อตหายไปเลยนะครับก็ยกตัวอย่างการช็อตก็คือบนจอ LCD LED บนแล็ปท็อปนะครับเมื่อเวลามันช็อตเนี่ยมันก็จะทำงานได้นะแต่ไฟปลายทางไม่ได้รับไฟแค่นั้นเองนะครับแล้วไฟไม่ออกเนี่ยเราจะเช็คยังไงก่อนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องศึกษาระบบทุกครั้งนะครับศึกษาระบบทางไฟเข้ามาก่อนตัวนี้ผมศึกษาระบบทางไฟเข้ามาเนี่ยผมก็พบว่าผมวัดดูคร่าวๆเนี่ยไม่มีตัวไหนช็อตเลยไม่มีตัวไหนช็อตก็ติ๊กไว้ส่วนหนึ่งก็คือดีละ 50% นะครับเราจะรู้ได้ไงว่าช็อตไม่ช็อตนะครับเราก็อาจจะต้องหาตำแหน่งคาปาซิเตอร์ก่อนนะครับตำแหน่งคาปาซิเตอร์อยู่ข้างในนะแล้วก็หาดูตำแหน่งของ MOSFET นะครับมันมีกี่ตัวล่ะแล้วก็ดูนะครับมันมี MOSFET กี่ตัวนะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วก็หันด้านให้ถูกแล้วก็จำไว้ว่าเกตตรงไหนเดนตรงไหนซอสตรงไหนก็จำไว้นะครับวัด MOSFET นิดนึงว่าช็อตไหมนะครับเดี๋ยวผมซูมลงไปใกล้ๆนะเวลาวัด MOSFET เนาะเวลาเราวัดวงจรแบบนี้มาเวลาเราหันหน้าหันหลังเนี่ยมันก็จะเห็นแต่ตอแหละนะครับแต่ให้เราจินตนาการให้ออกถึงด้านของมันว่าขาเกตอยู่ทางไหนนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีอยู่3ขาด้วยกันนะครับตรงนี้นะคือขาเกตเดรนซอสนะครับมันก็จะวางเรียงกันเลยเกตเดรนซอสเกตเดรนซอสเนี่ยอันนี้ก็3อันเกตเดรนซอสเกตเดรนซอสเห็นไหมนี่ก็เกตเดรนซอสมันจะมีบางอันอาจจะไม่ใช่ MOSFET นะเราจะต้องดูนิดนึงตำแหน่งลาย PCB เนี่ยบางทีนะจุดมาร์คเขาบางทีเขาก็จะไม่ได้มีบอกนะครับจริงๆ3ขาแบบไดโอดก็มีนะครับยกตัวอย่างตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้คือไดโอดนะ3ขาตัวเนี้ยของตัวเนี้ยนะครับเป็นไดโอดนะครับเนี่ยผมเขียนว่าดีนะตัวนี้เป็นไดโอดนะครับเราวัดไดโอดก่อนเลยมันมี3ขานะครับเราก็วัดคร่าวๆนะครับอันนี้มันมีค่าตกค่อม 0.2 ใช่ไหมวัดสลับกันนิดนึงไม่เท่ากันคือดีนะครับ0.2 ไม่เท่ากันคือดีแสดงว่ามีการ rectify ตรงเนี้ยมาตรงนี้เห็นไหมแสดงว่าตรงนี้คือจุดศูนย์รวมนะครับจุดศูนย์รวมนะครับแล้วเราวัดเป็นลายตัวเลยนะเราวัดเป็นลายตัวก่อนคราวนี้วัด MOSFET บ้างเกตเดนซอสนะครับวัดขาซอสเทียบเดนขึ้นค่าตกค่อมไดโอดวัดสลับกันต้องไม่เท่ากันจบวัดซอสมาเดนวัดสลับกันต้องไม่เท่ากันจบนะครับวัดซอสมาเดนวัดสลับกันต้องไม่เท่ากันเห็นไหมดิชาร์จขึ้นแล้วนะครับแบบนี้ไม่เสียนะครับรู้ไหมว่าทำไมมิเตอร์มันค่อยๆขึ้นนะครับนั่นมันกำลังชาร์จเข้าคาปากำลังชาร์จเข้าคาปาตัวใดตัวหนึ่งที่อยู่ในระบบตัวเนี้ยเนี่ยแบบอาการแบบนี้ถือว่าดีนะครับดีนะแบบนี้ดีนะครับไม่เสียนะไม่ต้องไล่เปลี่ยนนะครับแต่วัดสลับกันเนี่ยจะคงที่นะครับแต่วัดเวลากลับเนี่ยอาจจะมีการสโลโมชั่นไม่ช็อตเห็นไหมบางทีมันจะต้องจับนานๆนะไม่ใช่ว่าจับแป๊บเดียวเราเห็นว่าเราไล่เปลี่ยนเลยไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่ามันกำลังดิสชาร์จอยู่ทำไมมันถึงดิสชาร์จอยู่เมื่อตะกี้เราจับฝั่งนี้ครับเมื่อตะกี้เราจับฝั่งนี้
แล้วมันมีกระแสที่กำลังชาร์จเข้าระบบอยู่เห็นไหมครับแล้วบางทีเรามาจับฝั่งนี้ซึ่งไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวนี้มันอาจจะสัมพันธ์กันก็ได้เนี่ยเห็นไหมพอมาจับฝั่งนี้มันก็เลยค่อยๆดิสชาร์จออกแบบนี้ถือว่าปกตินะแล้วมันก็จะไปค้างอยู่ 0.4 ครับมันจะไม่เกินนั้นคอยดูนะแล้วมันก็จะหยุดไหมหยุดแล้วเนี่ยหยุดแล้วเห็นไหมแบบนี้ปกติวัดสลับกันครับวัดสลับกันต้องไม่เท่ากันครับปล่อยให้มันดังไปครับเดี๋ยวมันก็หายเห็นไหมหายแล้วแต่อันเนี้ยเวลาวัดสลับกันเนี่ยมันจะต้องเกิน 0.5 นะครับถ้าเกิน 0.5 ก็ถือว่าปกตินะครับอาการแบบนี้จับจุดให้ดีนะ 0.5 0.6 น่ะปกติแล้วเวลามิเตอร์เราเวลาเราวัดย่านไดโอดเนี่ยนะครับมิเตอร์เราก็มีไฟนะครับเดี๋ยวผมจับให้ดูนะเดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับเอาย่าน DC นะครับผมเอา DC 2 โวลต์แล้วกันนะครับไฟบวกไฟลบนะให้ดูนะครับอันนี้คือมิเตอร์ดิจิตอลที่ตั้งค่าย่านไดโอดไว้นะครับอันนี้คือมิเตอร์เข็มนะที่จับย่าน DC นะครับคราวนี้เราก็จับเลยนะครับมิเตอร์เข็มนะบวกจะบวกลบจะลบนี่มีไฟปล่อยออกมาเท่าไหร่ครับเห็นไหมมีไฟปล่อยออกมาตั้ง2 โวลต์นะครับ 2.5 คือ2 โวลต์ 2.5 เนี่ยให้เราอ่านช่อง250นะถ้าเราตั้ง DC 2.5 เนี่ยให้อ่านช่อง250แต่ว่าเวลาเราอ่านเราตัด0ออกตัวหนึ่งนะครับ200นี่คือ2 250คือ 2.5 เนี่ยครับก็คือย่าน 2.5 โวลต์นี่นะครับเนี่ยมีไฟออกมาตั้ง2 โวลต์ตั้งค่า10 โวลต์บ้างนะครับตั้งค่า10 โวลต์ให้อ่านตัวนี้นะครับตัวบนนะครับตั้งค่า10 โวลต์เนี่ยมันก็วิ่งมาถึง2เห็นไหมครับตัวนี้นะปั๊บ2นะเนี่ยมิเตอร์เราเวลาเราตั้งค่าไดโอดนะครับมันจะมีไฟออกมา2 โวลต์นะครับแล้วเวลาที่เราวัดพวกมอสเฟตหรือไดโอดบางตัวเนี่ยนะครับมันกำลังชาร์จกับดิสชาร์จอยู่นะครับให้ใจเย็นไม่ใช่ว่าเราวัดแป๊บเดียวแล้วเราปล่อยมิเตอร์เลยนะครับแล้วคิดว่ามันช็อตไปแกะออกแบบนั้นหลงทางแย่เลยนะครับแบบนั้นหลงทางหลงเขาวงกฏเลยนะครับจับจุดดีๆนะครับจับจุดดีๆนะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยห้ามพลาดเลยเมื่อกี้เราวัดฝั่งนี้มันเป็นการชาร์จใช่ไหม3 2 1ชาร์จอันนี้ถือว่าไม่ชาร์จนะอันนี้ชาร์จชาร์จเข้าระบบนะครับชาร์จเข้าระบบมาชาร์จฝั่งนี้บ้างชาร์จนี่เห็นไหมรอเดี๋ยวมันหายเองเห็นไหมแบบนี้ไม่เสียนะฝั่งสั่งการเนี่ยไม่เสียแล้วครับฝั่งสั่งการไม่เสียทางเข้าไฟเข้ามาเนี่ยก็จะมานี่ทางไฟเข้ามานะเขาจะมาทางนี้มาทางนี้แล้วก็จะมาเก็บอยู่ที่คาปานะครับแต่เวลาเราวัดกราวเนี่ยอันนี้คือคาปานะอันนี้ขั้วลบขั้วบวกนะครับลบบวกนะครับส่วนพินที่2ตรงนี้นะครับคือไฟลบเข้ามานะไฟลบของแรงจ่ายเข้ามาปรากฏว่าขั้วลบของคาปามันไม่แตะกับแรงจ่ายนะครับเพราะว่าเขามีการขั้นด้วยระบบเซฟตี้ของเขาซึ่งเขาออกแบบมานะครับซึ่งผมได้ไล่วงจรมาเนี่ยนะครับผมก็ถึงกับตะลึงงึงงันอีกแล้วนะครับอีกแล้ววงจรที่เกี่ยวกับการไดกาวเนี่ยนะครับเขาก็จะเหมือนเป็นระบบตัดต่อกาวนะครับปกติกาวแรงจ่ายเนี่ยจะมาเชื่อมกับคาปาเลยนะแต่อันนี้เขาออกแบบมาให้ระบบมีความปลอดภัยมากขึ้นเห็นไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไล่วงจรที่เราเห็นคาปาซิเตอร์หลักเนี่ยไม่แตะกับขั้วลบของแรงจ่ายนะครับแรงจ่ายที่เข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีขั้วลบกับคาปาซิเตอร์ก็คืออยู่ตรงนี้เวลาวัดเทียบเนี่ยนะครับวัดย่านไดโอดเนี่ยมันไม่ถึงกันนะครับอย่าตกใจนะครับอย่าตกใจนะครับมันคือเขาเรียกว่ามีระบบขั้นนะครับสวิตช์ตัวนี้ก็ไม่ใช่นี่ผมเลื่อนเปิดแล้วนะสวิตช์ตัวนี้ก็ไม่ใช่ยังไม่ทำให้ต่อกันพอปิดก็ยังไม่ทำให้ต่อกันสวิตช์ตัวนี้แค่ทำหน้าที่เหมือนเป็นสวิตช์ปิดเปิดนั่นแหละแต่เขาจะสวิตช์พวกขาเปิดนะครับตัวนี้นะสวิตช์1 2 3ผมก็เขียนเอาไว้ตรงนี้เวลาเปิดเนี่ยเปิดไปเปิดมาเนี่ยนะจะทำหน้าที่เหมือนทำให้ตัวนี้เปิดได้ไฟเวลาบวกนะวิ่งเข้าระบบไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะมาถึงคาปาแล้วนะตอนแรกนะครับแต่มันมารอแค่ตรงนี้มันยังไม่ครบวงจรจะต้องรอให้ประจุตรงนี้มาก่อนเนี่ยพอประจุตรงนี้มาเนี่ยนะครับมันก็จะมาเติมกันแล้วประจุของแรงจ่ายมาได้นะแต่ประจุของแรงจ่ายก็ยังขึ้นไปไม่ได้อีกจนตัวนี้จะต้องเปิดเนี่ยประจุของแรงจ่ายถึงจะขึ้นไปชาร์จได้
นะครับเนี่ยหลักการเขาค่อนข้างซับซ้อนมากนะประจุลบของรายจ่ายจะต้องวิ่งเข้ามาเติมส่วนประจุของโหลดเนี่ยก็จะเวลาวิ่งมาประจุบวกเนี่ยมันจะมาเจอกันที่คาปานะครับประมาณนั้นนะประจุบวกเนี่ยวิ่งมาแล้วผ่านวงจรต่างๆนะครับแต่ตอนแรกยังไม่มีการทำงานนะมันวิ่งมาเฉยๆครับแต่มันยังไม่ครบกาวเพราะว่าอุปกรณ์บางตัวมันยังเปิดไม่ได้นะครับอย่างมอสเฟตเนี่ยนะครับวิ่งมาเนี่ยเห็นไหมวิ่งมาตอนแรกเนี่ยประจุบวกวิ่งมาแล้วนะครับแต่ประจุบวกวิ่งผ่านมอสเฟตไม่ได้นะครับเพราะว่ามอสเฟตยังไม่ได้เปิดนะครับประจุบวกก็ยังไม่ลงกราวครับเห็นไหมนะครับจะต้องรอกราวฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้ผ่านจังก์ชันหน้าไดโอดมาได้มารอแล้วตรงนี้นะครับแล้วเราก็มีการโยกสวิตช์ปิดเปิดพอโยกสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยตรงนี้อาจจะเปิดขึ้นนะครับจะทำให้ประจุของแรงจ่ายเนี่ยมาเติมที่คาปานะครับประมาณนั้นนะครับสวิตช์เพราะฉะนั้นสวิตช์ตรงนี้นะครับสวิตช์ตรงนี้จะทำให้ครบกราวนะครับโบจรตรงนี้จะทำหน้าที่เหมือนทำให้ครบกาวนะครับเนี่ยเห็นไหมผมเขียนเอาไว้แต่ว่าเขาไม่ได้มีบอก1 กับ 0นะอันนี้ผมมาร์กไว้เฉยผมมาร์กไว้นะครับสวิตช์ตรงนี้จะทำหน้าที่ทำกาวให้ครบกันนะครับทำกาวของแรงจ่ายให้ครบกับกาวคาปานะครับจากนั้นไฟถึงจะทำงานได้นะครับเราต้องเช็คสวิตช์ตรงนี้ก่อนสวิตช์เสียไหมแล้วก็เช็คได้ครับเช็คขา2ขา3ก่อนเลื่อนเปิดต่อกันนะพอต่อกันแล้วตรงนี้ปิดนะครับเลื่อนปิดตรงนี้เปิดเห็นไหมครับเนี่ยวิธีการเช็คสวิตช์กลับไปกลับมาแบบนี้นะสวิตช์ไม่เสียนะครับเพราะฉะนั้นไฟสูงเราเช็คคร่าวๆแล้วนะครับไฟสูงไม่เสียงั้นจบนะครับจบด้านนี้เป็นไฟสูงนะครับด้านนี้เป็นไฟต่ำโอเคนะครับเรามาดูกันนะครับคราวนี้ตอนที่พี่เขามาอธิบายการทำงานให้ผมเนี่ยนะครับผมก็ปรึกษาอะไรยังไงนะครับพี่เขาก็เป็นช่างไฟนี่แหละนะครับก็พี่เขาก็วัดมาให้ดูแล้วนะครับเขาก็รู้ว่าอาการเสียมันเป็นยังไงก็พี่เขาก็เลยได้ร่างไดอะแกรมมาให้นะครับก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับพี่เขาก็ได้ร่างไดอะแกรมมาให้นะก็ต้องขอบคุณพี่เขามากเลยที่นำอุปกรณ์ชิ้นนี้มาให้ตรวจสอบเนาะนะครับตรงนี้จะเป็นพินคอนเนคเตอร์ฝั่งออกจะเป็นพินคอนเนคเตอร์ขาออกนะครับแล้วก็จะมีคาปาอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือคาปาซิเตอร์นะครับมีหย่อมหนึ่งแล้วก็หย่อมหนึ่งวิธีการวิเคราะห์วงจรแบบนี้นะครับให้เราวัดก่อนว่าไอ้คาปา4ตัวเนี้ยนะครับมันเป็นกลุ่มเดียวกันไหมหรือมันแยกกลุ่มนะครับกลุ่มตัวนี้กับกลุ่มตัวเนี้ยเขาคือกลุ่มเดียวกันไหมนะครับนี่คือการวิเคราะห์นะอุปกรณ์ที่เราไม่เคยตรวจสอบมาก่อนเราจะต้องเขาเรียกว่าทฤษฎีการแยกตัวประกอบนะครับเราจะต้องขจัดความสับสนคือเฮ้ยคาปาตัวนี้กับตัวนี้มันเป็นกลุ่มเดียวกันไหมเราก็เช็คได้เราก็เช็คขั้วบวกถ้าตรงกันแสดงว่ามันเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับแสดงว่าถ้าแยกกันแสดงว่าเป็นคนละกลุ่มนะเราลองเช็คดูนะครับวิธีการเช็คนะอันนี้เป็นไฟขั้วลบนะอันนี้เป็นขั้วบวกนะครับบวกลบนะสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยนะครับที่ผมเขียนไว้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมวัดแล้วเนาะแต่สมมุติว่าตอนแรกถ้าเรายังไม่รู้นะครับเราจะต้องวัดขั้วบวกของคาปาเนี่ยเทียบกับขั้วบวกของคาปาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่ามันไม่เชื่อมกันแสดงว่าเขาอยู่คนละกลุ่มแล้วคราวนี้ไอ้กลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ที่มีอยู่ด้วยกัน4ตัวนะครับอยู่ด้วยกัน4ตัวเนี่ยเราจะต้องวัดว่ามันเป็นกลุ่มเดียวกันไหมด้วยนะครับเราก็จำว่าขั้วบวกของขั้วลบตรงไหนนะอันนี้คือขั้วบวกขั้วลบนะเราก็จับขั้วบวกเลยแล้วก็วัดขั้วบวกอีกอันตัวหนึ่งนะครับวัดขั้วบวกอีกตัวหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามันเชื่อมกันหมดเลยนะครับเนี่ยเชื่อมกันหมดเลยระหว่าง4ตัวเนี้ยมันมีการขนานกันนะครับขนานกันโอเคเราได้แล้ว1หย่อมเราก็วัดอีกนะครับหย่อมนี้กับหย่อมนี้มันอันเดียวกันไหมเราก็วัดขั้วบวกถ้าถึงกันแสดงว่าหย่อมเดียวกันจบนะครับจบแล้วแต่ยังไม่จบพี่เขาว่าอย่างนี้เลยนะ1นะ1ตัวนี้นะครับ1ก็คือตัวนี้นะ1 3 5 7 9เนี่ยมันจะเรียงมาแบบนี้1 3 5 7 9เนี่ยจนถึง25นะครับแล้วก็2 4 6 8จนถึง26นะคราวนี้เราก็วัดเช็คก่อนเลยขา1มันเป็นกราวใช่ไหมเราก็วัดเช็คก่อนเราจะได้หาองศาถูกนะครับเราก็รู้แล้วนี่ขั้วลบของคาปาเป็นกราวใช่ไหมขั้ว1เป็นกราวไหมเช็คจบนะครับขั้ว1เป็นกราวใช่ไหมแล้วขั้ว19เป็นกราวไหมนะครับ19เป็นกราวไหม19นะครับเนี่ยจบแล้วนะครับอันนี้เป็นกราวนะครับเราก็เขียนเอาไว้ตรงไหนเป็นกราวนะครับแล้วคราวนี้ตรงเนี้ยมันเป็นคาปาซิเตอร์ที่เก็บไฟอะไรกันแน่เราก็วัดหามันเป็นของ1โวลต์ไหมเช็คเรา1โวลต์ขา2ใช่ไหมไม่ใช่นะครับมันมีค่าที่ไม่ลงศูนย์แสดงว่าไม่ใช่
ไฟ 3.3 โวลต์ไหม7นะครับขา7นะครับ1 3 5 7ขา7ก็ไม่ใช่นะครับขา13ล่ะนะครับ1 3 5 7 9 11 13มันเป็นของขา13ครับขาปลาตัวนี้เชื่อมกับขา13เพราะฉะนั้น13เนี่ยพี่เขาเขียนบอกเป็น5โวลต์ก็แสดงว่าขาปลาตัวนี้มันทำไฟ5โวลต์เมื่อเรารู้แล้วว่าคาปาตัวนี้เป็น5โวลต์เราก็เขียนเอาไว้นะครับเรารู้แล้วว่าตรงไหนนี้คือ5โวลต์ถูกไหมแล้วคราวนี้ตำแหน่งที่เรายังไม่รู้คืออะไรบ้างนะ5โวลต์เรารู้แล้วนะ5โวลต์เรารู้แล้วนะครับ5โวลต์เรารู้แล้วก็ขีดถูกนะครับ5โวลต์รู้แล้วก็ขีดถูกนะมีตำแหน่งไหนที่เรายังไม่รู้อีกนะครับก็คือตำแหน่งไฟ24โวลต์นะครับเรายังไม่รู้เราก็วัดจากพิน11ก็ได้นะครับพิน11นะมันก็มีคาปาอีกหย่อมหนึ่งตรงนี้นะครับเราก็วัดว่ามันใช่หรือเปล่า1 3 5 7 9 11เนี่ย11ก็คือคาปาใหญ่ตัวนี้แหละนะครับเนี่ย11เนี่ยก็คืออันนี้อันเดียวกันนะครับแล้วก็มาตรงนี้อันนี้ใช่หรือเปล่าเช็คนะครับใช่ตัวนี้คือไฟ24ไฟ24มีคาปาทั้งหมด4ตัวเรารู้แล้วเดี๋ยวผมขอเขียนก่อนนะผมเริ่มจากหม้อแปลงสวิตชิ่งก่อนนะครับหม้อแปลงสวิตชิ่งบางตัวเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นหม้อแปลงแบบแยกขดนะครับกระตุกครั้งเดียวได้ไฟหลายโวลต์พร้อมกันนะครับแต่หม้อแปลงบางตัวอาจจะเป็นหม้อแปลงที่ไฟออกย่านเดียวนะครับสมมุติว่าตรงนี้ฝั่งนี้เป็นฝั่ง24โวลต์นะครับฝั่งนี้อาจจะออก24โวลต์ชุดเดียวก็ได้หรืออาจจะออก5โวลต์พร้อมกันเลยก็ได้นะครับแต่ว่าทำแบบนั้นนะครับมันจะคุมกระแสยากนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเวลาที่กระตุกครั้งเดียวเนี่ยเขาจะทำที่24 5โวลต์แล้วก็ 3.3 นะครับในอัตราส่วนที่เท่ากันกำลังกระแสเท่ากันการออกแบบระบบมาแบบนั้นบางทีมันจะควบคุมการทำงานยากนะครับเพราะว่ามันจะต้องคุมทั้ง5โวลต์3โวลต์ด้วยนะครับแล้วการกระตุกครั้งเดียวถ้าเกิดเป็นหม้อแปลงที่มีขดร่วมกันเนี่ยมันจะทำให้คุมกระแส5โวลต์เนี่ยยาก 1.3 1.2 โวลต์ยาก 3.3 โวลต์ก็คุมไม่ได้24โวลต์ก็คุมไม่ได้ก็คือพูดง่ายๆคือมันจะออกไปที่เท่ากันแล้วบางทีนะจะเกิดแบบนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นหม้อแปลงที่ขดร่วมกันถูกไหมครับถ้าเราใช้ฝั่ง5โวลต์เยอะกว่าฝั่ง24โวลต์ถ้าฝั่ง5โวลต์กินกระแสสูงมากเนี่ยฝั่ง24โวลต์แรงดันจะตกนะครับนี่คือข้อเสียของหม้อแปลงที่มีขดร่วมกันหม้อแปลงที่ใช้ขดร่วมเนี่ยถ้าเกิดขดใดขดหนึ่งเนี่ยกินกระแสสูงเกินกำลังเพื่อนมันจะแย่งแรงดันเพื่อนไปด้วยหรือแย่งกระแสเพื่อนไปด้วยเพราะฉะนั้นเครื่องนี้เขาก็เลยออกแบบมาว่าฉันไม่เอาหม้อแปลงแยกขดนะครับฉันจะทำออกขดเดียวออกย่านเดียวกระตุกมาครั้งเดียวเขาได้24โวลต์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเครื่องนี้จะมีไดโอดเรคติฟายแค่ตัวเดียวนะครับก็คือตัวนี้นะครับพอดีผมอ่านตรงนี้นะที่เบอร์ของเขาเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายบอกเห็นไหมมีดีนะครับมีดีนะครับจากนั้นเป็นคิวหมดเลยครับแสดงว่าเราเห็น4ต่อเมื่อกี้นะครับ4ต่อเมื่อกี้ที่เรียงกันอยู่ตรงนี้ครับจะมีไดโอดแค่ตัวเดียวนะส่วน3ตัวนี้คือมอสเฟตนะครับอ้าวแล้วมันมีไดโอดมีมอสเฟตได้ยังไงนะครับถ้ามันจะออกขดร่วมกันเนี่ยมันจะต้องมีไดโอดเท่ากับจำนวนแรงดันที่มันต้องการนะครับแต่ตัวนี้มีไดโอดตัวเดียวนะครับก็คือไดโอด24โวลต์นะครับตัวนี้จะทำไฟ24นะครับไดโอดเขาจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะสมมุติว่าได้มาแล้วเนี่ยนะครับสังเกตไหมว่ามันจะมีอยู่3ขานะครับ3ขาเนี่ยเราก็เขียนก่อนเลยผมเขียน3ขานะ1 2 3ขาไดโอดที่เป็น3ขาเนี่ยนะครับส่วนมากนะครับที่เป็นแบบ TO นะสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะมันจะหันคาโทดเข้าด้วยกันนะครับด้านนี้ก็อาโนดคาโทดอาโนดมองภาพออกแล้วใช่ไหมพอเขียนให้เป็น3ขาแบบนี้เดี๋ยวเราลองออกเลยคราวนี้แล้วไดโอด3ขาตัวนี้เกี่ยวยังไงกับหม้อแปลงเขาคัดกรองสัญญาณครับเขาคัดแบบนี้ปั๊บส่วนด้านนี้ก็คัดมาแบบนี้ครับ
หลักการเขานะครับถ้าเราวัดย่านการเชื่อมต่อเนี่ยวัดตรงไหนเขาจะเชื่อมกันหมดเลยครับหม้อแปลงเนี่ยเห็นไหมมันมีกี่ต่อแล้วครับเนี่ย1 2 3 4ถ้าเป็นหม้อแปลงเนี่ยนะครับทุกขดจะต้องเชื่อมกันนี่ก็เชื่อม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 พวกนี้เป็นหม้อแปลงนะครับที่มีการกระจายกำลังออกนะครับมีการกระจายกำลังออกถ้าเหนี่ยวนำเนี่ยพวกนี้จะได้กำลังหมดเลยแต่ทุกขดเนี่ยจะไปร่วมกันที่อะไรครับไปดูนะที่ R node ทุกขดเนี่ยจะมาร่วมกันที่ R node ตัวหนึ่งแล้วก็ R node อีกตัวทุกขดเลยนะครับไม่ว่ามันจะมีกี่ต่อก็ช่างนะครับอันนี้คือหม้อแปลง1ต่อ2ต่อ3ต่อ4ต่อ5ต่อนะมันมี7ต่อทุกต่อเนี่ยนะครับมันจะไปเชื่อมที่ R node ทั้งหมดเลยการคัดกรองสัญญาณแบบนี้เราเรียกว่า full wave หรือ full bridge rectifier เครื่องนี้ผมวัดดูคร่าวๆนะครับก็คือเหมือนกับเป็นระบบสวิตช์แบบ flyback คูณ3นะครับซึ่งก็ตอบยากเหมือนกันนะครับสวิตช์แบบ flyback คูณ3ก็คือผมวัดดูมันจะมี MOSFET อยู่ด้วยกัน3ตัวด้วยกันนะครับ MOSFET 3ตัวเนี้ยนะครับจะแตะกับหม้อแปลงโดยตรงนะครับแล้วก็ MOSFET แต่ละตัวเนี่ยนะครับอย่างตัว2ตัวเนี้ยนะครับจะลงกราวนะครับผมก็จินตนาการว่าเป็น flyback แน่ๆแต่มันจะมี MOSFET อีกตัวหนึ่งที่สวิตช์ตัวหม้อแปลงเนี่ยจะผ่านตัวต้านทานทนความร้อน220โอห์มสวิตช์ไปไหนหาไม่ได้คือมันมุดไปไหนไม่รู้นะครับเราวัดไม่ถูก ผมก็เลยไม่ได้โฟกัสตรงเทคนิคการสวิตช์ฝั่งไฟสูงมากเพราะว่ามอสเฟตไม่ช็อตนะก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสมันผมก็เลยมาโฟกัสทางฝั่งไฟต่ำแทนนะครับทางฝั่งไฟต่ำเนี่ยมันจะมีส่วนสำคัญนะครับถ้าไฟไม่ออกอะไรไฟต่ำก็เกี่ยวนะครับแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ป้อนไฟมาทดสอบนะแต่หมายถึงว่าอันนี้เราไล่วงจรก่อนนะครับเรามาถึงไหนแล้วนะครับเทคนิคนี้เราเรียกว่าเทคนิคการคัดกรองเฉพาะประจุบวกไปนะครับถ้าตรงเนี้ยที่ขดลวดมีทั้งสนามพลังบวกและลบเนี่ยบวกจะคัดกรองไปนะครับคัดกรองไปเก็บที่ขาปลานะครับแบบนี้นะครับขาปลามีอยู่4ตัวใช่ไหมผมเขียนคูณ4ขาปลา35โวลต์กี่ความจุเท่าไหร่1,000นะครับหม้อแปลงตัวนี้มันมีทั้งหมดหลายต่อด้วยกันแล้วแต่ละต่อเนี่ยจะมุ่งเป้าไปที่ bridge rectifier ตัวนี้แล้วมีไดโอดแค่ตัวเดียวมีไดโอดแค่ตัวเดียวก็จะสร้างแรงดันได้แรงดันเดียวนะครับนั่นก็คือแรงดัน24โวลต์นะครับเพราะว่าคาโทดเนี่ยของไดโอดเนี่ยมันไปแตะกับคาปาฟักเข้าบวกนะครับทั้ง4ตัวเลยนะครับมันก็คือการ bridge rectify ไฟ24โวลต์ไปเก็บอยู่ที่คาปาแล้วไฟ5โวลต์ 3.3 แล้วก็ 1.2 โวลต์มันมาจากไหนล่ะเรารู้ว่าตัวนี้นะครับเขาคือ power ที่ออกสเตจเดียวนะครับก็คือ24โวลต์คำถามต่อมาก็คือที่เราจะต้องหาคำตอบต่อนะครับก็คือเขามีแรงดันไฟที่ย่อยลงมาอีกนะครับก็คือ 3.3 โวลต์นะครับหรือ 3.4 โวลต์นะโดยประมาณ 1.2 โวลต์แล้วก็5โวลต์ยังเหลือแรงดันอีกตั้ง3ช่วงแรงดันมันมาจากไหนวิธีการได้มาซึ่งแรงดันที่หลายช่วงเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีด้วยกันนะครับวิธีหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้ตัว regulate ก็ได้ regulate 5โวลต์3โวลต์นะครับหรือเป็นวงจรที่เป็นการเซลฟ์ไบอัสมาก็ได้นะครับโดยใช้ MOSFET หรือทรานซิสเตอร์นะครับอาจจะใช้ซีเนอร์ไดโอดนะครับซีเนอร์ไดโอด1โวลต์3โวลต์หรือ5โวลต์นะครับในการช่วยไบอัสทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET นะครับแต่เนื่องจากว่าระบบตัวนี้เขาต้องการกระแสสูงถึงเท่าไหร่ครับนะครับ PB72 นะครับเดี๋ยวนะครับระบบตัวนี้นะครับเขาต้องการแรงดันเนี่ยที่5โวลต์เนี่ยตั้ง10แอมป์นะเขาต้องการ5โวลต์นะ10แอมป์เขาต้องการ 3.3 โวลต์สูงสุดที่4แอมป์เขาต้องการ 1.2 โวลต์ที่ 1.5 แอมป์ไม่ใช่ธรรมดานะครับกระแส10แอมป์เนี่ยที่แรงดัน5โวลต์เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ50วัตต์เลยทีเดียวถ้า regulator เนี่ยนะครับ
ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับ regulator 7805เนี่ยสูงสุดที่เขาทำได้เนี่ยก็ประมาณ1แอมป์หรือ2แอมป์เท่านั้นเขาก็ร้อนแล้วนะต้องบอกว่าเขาก็ร้อนแล้วนะแล้วเขาช็อตได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการความแม่นยำสูงหรือต้องการกินกระแสสูงเนี่ยเขาจะไม่ใช้ regulator แน่ๆนะครับเขาจะไม่ใช้ regulator แน่ๆตัวนี้ที่เขาเขียนว่า Q เนี่ยเป็น MOSFET นะก็ปล่อยเข้าไปนะ MOSFET ตัวนี้คืออะไรแต่จุดที่เราอยากจะทราบนะครับก็คือว่าไฟ5โวลต์ 3.3 โวลต์เนี่ยแล้วก็ 1.2 โวลต์เนี่ยเขามาจากไหนนะครับเขามาจากไหนเราจะต้องหาว่าแหล่งที่มาของไฟเหล่านี้นะครับเขามาจากไหนเดี๋ยวผมไล่ให้ดูสักวงจรนะวิธีการไล่เนี่ยนะครับเรารู้แล้วว่าเขาออกจากหม้อแปลงเนี่ยเขามี24โวลต์ตัวเดียวเราไล่จาก5โวลต์ก่อนก็ได้5โวลต์เขาเอามาจากไหนถ้าเรารู้ว่า5โวลต์เขาได้มาจากไหนเนี่ย 3.3 โวลต์กับ 1.2 โวลต์เนี่ยเราก็จะรู้แน่ๆนะครับคราวนี้เราก็เริ่มจากคาปาซิเตอร์ที่มันแตะกับไฟ5โวลต์อยู่นะครับคาปาซิเตอร์ที่มันแตะกับพอร์ต5โวลต์ที่พี่เขาวัดมาเนี่ยก็คือคาปาซิเตอร์เหล่านี้นะคาปาซิเตอร์ตัวเนี้ยเขาได้มาจากไหนนะครับตรงนี้จะมีคอยนะคอย1ตัวคอยตัวเนี้ยถ้าเห็นคอยเหล่านี้นะครับประมาณการเอาเลยนะครับ10แอมป์แน่ๆนะครับ10แอมป์เนี่ยสบายๆคอยประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูว่าคอยเนี่ยนะหรือ5โวลต์เนี่ยมันไปแตะกันที่ตัวไหนนะครับคอยตัวนี้แตะกับ5โวลต์ไหมเนี่ย5โวลต์เขาได้มาจากคอยมีสถานะเป็นขดลวดเชื่อมกันอยู่แล้วเราเห็นว่ามันหันมาฝั่งนี้นะครับอันนี้คือปลายทางปั๊บจะมาเก็บอยู่ที่5โวลต์เลย5โวลต์ได้มาจากคอยเราเขียนก่อนนะครับเราทราบ5โวลต์แล้วใช่ไหมครับเราทราบ5โวลต์เนี่ยเดี๋ยวเราเขียน5โวลต์ก่อนนะเอา5โวลต์อยู่ตรงนี้นะ5โวลต์ก่อน5โวลต์อยู่ที่ขาปลานะเราเขียนขาปลาก่อนอันนี้คือ5โวลต์นะครับเราได้แล้ว5โวลต์ขาปลาแล้วเราก็รู้ว่าเจ้า5โวลต์ขาปลาเนี่ยมันได้มาจากคอยเขียนคอยก่อนเลยเราได้แล้วพอเราได้แพทเทิร์นแบบนี้แล้วใช่ไหมครับเราได้คาปลาเราได้คอยแล้วมันต่อกันนี่มันก็ต่อกันยังไงนะครับเราก็หันนิดนึงคาปลาต้นกำเนิดคาปลาปลายกำเนิดนะครับต้นไม่ใช่เราก็หันนิดนึงนะครับตรงนี้เราเห็นคอยใช่ไหมอันนี้คือต้นคอยอันนี้คือปลายคอยนะครับเข้าทางนี้ออกทางนี้แน่เพราะว่าออกมันมาคาปลาไงครับออกมาคาปลาแล้วก็แตะกันด้วยแต่เมื่อเวลาเราวัดคอยเนี่ยนะครับเราเห็นแบบนี้มันคอยแล้ววัดด้านนี้ก็เป็นคอยเราจะคิดว่าด้านนี้มันไปต่อกับด้านนี้แล้วมาฝั่งนี้ก็ไม่น่าจะได้นะครับเราต้องดูลักษณะการหันของลายวงจรด้วยนะครับตัวนี้นะเนี่ยด้านหน้าก็ไม่มีให้ไล่เลยนะครับมันอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นให้เราจินตนาการว่ามันเข้ามาทางนี้แล้วมาทางนี้เนี่ยการจัดวงจรของผู้ผลิตนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปลายทางปั๊บก็มาเก็บอยู่ที่ขาปลาวงจรอะไรที่ไฟ5โวลต์ที่เก็บอยู่ที่ตัวเก็บประจุต้นทางได้มาจากคอยนะฮะเราผ่านกันมาหลายคลิปแล้วนะคอยทำหน้าที่อะไรครับคอยทำหน้าที่เกลี่ยสนามพลังหรือปรับ duty cycle เกลี่ยสนามพลังหรือปรับ duty cycle หรือปรับความถี่หรือลดความถี่นะครับกลายเป็นความเข้มข้นของกระแสไฟฟ้าคอยทำหน้าที่แบบนั้นเขาจะได้มาจากอะไรเขาจะต้องมีการสร้างไฟตรงนี้แน่ๆวงจรอะไรครับคุ้นไหมเราก็หาดูว่าคอยมันได้มาจากไหนคอยเนี่ยนะมันได้มาจากไหนนะครับ3ตัวนี้เป็น MOSFET นะที่เราไล่กันดู3ตัวนี้เป็น MOSFET นะครับเนี่ยอันนี้เป็นไดโอดนะครับเราก็วัดจากตรงที่มันมีหลืบอ้างอิงอยู่ตรงนั้นหลืบอ้างอิงเราจะเห็นเป็นคิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราอ้างอิงจากตรงนั้นนะเอาเป็นว่าเจ้า3ตำแหน่งเนี้ยมันคือ MOSFET แบบ TO92 เกต Drain Source เรียงกันเลยเกต Drain Source เราก็ดูว่ามันหันหน้าไปทางไหนนะครับเราก็ดูว่ามันหันหน้าไปทางไหนคราวนี้เราก็หาก่อนนะครับว่าคอยเนี่ยมันจะต้องมีแหล่งกำเนิดมาแน่ๆนะครับเราก็หันดูคอยผมจับตรงนี้เลยนะเพราะมันเชื่อมกันนะคอยคราวนี้เราจับดูนิดนึงนะครับคอยเนี่ยมันแตะอยู่กับ MOSFET ตัวไหนครับเช็คครับขา1ก็ไม่ใช่ขา2ก็ไม่ใช่ขา3แตะอยู่กับขา3แต่อยู่กับขา3ของ MOSFET ตัวนี้นะเราก็เขียนไว้ก่อนนะครับคอยเนี่ย
นะครับเขียนไปเลยนะครับมันแตะอยู่กับขา3เนี่ยครับอันนี้เป็นหมึกไม่กัดลายวงจรนะครับแตะอยู่กับขา3แล้วส่วนหนึ่งแตะอยู่กับขาไหนอีกแตะอยู่กับขา2แตะอยู่กับขานี้ไหมไม่แตะนะครับแตะอยู่กับขานี้นะเราก็เขียนไปเราจะได้จินตนาการได้นะครับตัวนี้ล่ะแตะอยู่กับขานี้แตะอยู่กับขานี้เขาแตะอยู่กับขา2เป็นเดนแน่ๆนะครับขา2เป็นเดนแน่ๆวัดขา3ไปขา2ขึ้นค่าไดโอดนะครับขึ้นค่าไดโอดแล้วนิ่งวัดสลับกันจะต้องไม่เท่ากันรอดิสชาร์จแป๊บหนึ่งวัดสลับกันจะต้องไม่เท่ากันรอดิสชาร์จปล่อยเข้าไปขอให้เกิน 0.6 ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าขึ้นไปไม่หยุดแสดงว่าแบบนี้ครับอันนี้เป็นขาซอสนะซอสอันนี้ขาเดนแน่เพราะฉะนั้นแหล่งอ้างอิงของเราก็คือมอสเฟตตัวนี้ขา2เป็นขาเดรนแต่ว่ามันไปแตะกับขา3นะครับเราก็ได้แล้วเราจะเขียนวงจรทีเดียวเลยนะเดี๋ยวเราไล่ต่อนะครับขา2เขาได้ไฟมาจากไหนเห็นลายเส้นวงจรนี้ไหมครับขา2เนี่ยเขาได้ไฟมาจากขาคาโทดของไฟ24ขา2นะมอสเฟต Q1 เดี๋ยวเราเขียนมอสเฟตตรงนี้ก่อนนะแสดงว่ามอสเฟตตัวเนี้ยขา3ก็คือขาซอสนะครับขาซอสมันแตะอยู่กับคอยเห็นไหมครับมันแตะอยู่กับคอยนะแตะอยู่กับคอยนะครับเราเห็นเส้นใช่ไหมครับขาเกตเราไม่ต้องไล่นะครับขาเกตไม่ต้องไล่นะครับเราไล่แค่แพทเทิร์นพอขาเดนคือขา2ไปแตะอยู่กับไฟ24เราก็ลากไปเลยครับมันแตะกับไฟ24เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น24โวลต์นะครับแตะกับมอสเฟต1ตัวที่ขาเดนส่วนขา2มาที่คอยเลยคุ้นๆนะเนี่ยคุ้นๆนะคุ้นๆก็คือแล้วมันมีมอสเฟตอีก2ตัวนะครับคอยมันดันแตะอยู่กับขาเดนของมอสเฟตตัวที่2เห็นไหมครับเราก็เขียนมอสเฟตอีกตัวหนึ่งนี่คือขาเดนนี่คือขาซอสเดนซอสอันนี้ก็ซอสอันนี้ก็เดนขาเกตนะครับนี่คือการล่างวงจรนะขาซอสไปไหนเดี๋ยวเราค่อยไล่ต่อขาซอสไปไหนแล้วคราวนี้มันมีมอสเฟตอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับมอสเฟตอีกตัวหนึ่งมันก็แตะอยู่กับคอยอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าเราวัดขาซอสของมอสเฟตตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันแตะกันแสดงว่ามอสเฟตตัวเนี้ยเขาขนานกันไว้ถ้าขนานกันเนี่ยนะครับให้เราเขียนแบบ x 2ก็ได้ x 2ก็คือ2ตัวเพราะว่าถ้าเขาขนานกันเนี่ยมันก็คือช่วยในการทำงานนะครับขา3เชื่อมกับขา3ตัวนี้ไหมเช็คเชื่อมกันแสดงว่าขนานครับมอสเฟตตัวนี้มี2ตัวเขียนเป็นตัวเดียวก็ได้แล้วขา3ไปไหนล่ะเราเห็นวงจรคุ้นๆไหมครับวงจรตัวนี้คือ buck converter หรือ switching buck converter buck converter แบบ switching ตัวนี้เป็น MOSFET high side low side MOSFET high side จะผลักไฟ24เข้าขดลวด discharge ความถี่ด้วย MOSFET Q2 เพราะฉะนั้น Q2 จะต้องลงกาวแน่จริงหรือเปล่าครับเช็คครับนี่คือขั้วลบนะขั้วลบไปแตะกับขาซอสของ MOSFET ตัวนี้ใช่หรือเปล่าเช็คครับใช่แสดงว่า MOSFET สวิตช์ลงกราว5โวลต์ได้มาจากวงจร Buck Converter ทำไม5โวลต์ถึงได้คอยใหญ่จังแล้วทำไม24โวลต์ถึงไม่มีคอยช่วยในการสวิตช์นั่นก็เพราะว่าอะไรครับเราก็ไปดูว่าเหตุผลว่าทำไม5โวลต์มันถึงได้คอยใหญ่เพราะอะไรครับนี่คือคำตอบ5โวลต์จ่ายกระแสสูงสุดได้10แอมป์กระแสสูงสุด10แอมป์เนี่ยไม่ธรรมดานะก็คือ50วัตต์ถ้าเป็นเครื่องดอทก็สามารถดอทได้เลยถ้าเป็นหัวแรงก็ทำกำลังได้ความร้อนสูงตะกั่วละลายได้นี่คือคำตอบว่าทำไม5โวลต์มันถึงได้คอยมันถึงได้กำลังงานมาจากคอยเพราะว่ามันต้องการ10แอมป์แล้ว 3.3 โวลต์ล่ะมันได้ต้อง4แอมป์ก็ไม่ธรรมดานะ
1.2 โวลต์ได้ 1.5 แอมป์ไม่ธรรมดาก็แสดงว่าจะต้องมีคอยแต่24โวลต์ไม่มีคอยนะคอยของ24โวลต์ก็คือหม้อแปลงไงครับก็เขาได้มาจากหม้อแปลงก็ถือว่าเป็นคอยชนิดหนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับเพียงพอนะครับตรงนี้นะเพียงพอ24โวลต์ก็บิดเรคติฟายเป็น24โวลต์ออกมาเลยแล้ว3โวลต์3โวลต์เนี่ยเขาได้มาจากไหนถ้า5โวลต์ได้มาจากการสวิตชิ่งไฟ24แล้วได้10แอมป์แสดงว่า 3.3 โวลต์เนี่ยจะต้องได้จากไฟ24ด้วยจริงหรือเปล่าก็อาจจะจริงก็ได้นะครับแล้วชุด3โวลต์ล่ะมันมาจากไหนนะครับเราก็จะต้องไล่ต่อวิธีการไล่เราก็จะต้องมีแหล่งอ้างอิงใช่ไหมครับแหล่งอ้างอิงตัวนั้นก็คือต่อไล่จากต่อเลยนะครับเราจะไล่3โวลต์ก่อนนะตอนนี้เราทราบ5โวลต์แล้วนะครับ5โวลต์มันได้มาจากคอยตัวนี้แหละนะก็เก็บ5โวลต์เลยแล้วก็จะมีมอสเฟตช่วยในการสวิตช์แล้วแผงไหนล่ะแผงไหนที่สวิตช์มอสเฟตตัวนี้นะครับสัญญาณ PWM ได้มาจากไหนก็คือเนี่ยแหละมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันมันจะมีแผงอีกเห็นไหมครับเนี่ยก็คือแผงนี้ครับแผงนี้สวิตช์ตรงนี้สวิตช์มอสเฟตที่อยู่ในแผงนี้อันนี้เป็นไดโอดนะครับเนี่ยประมาณนี้นะแผงพวกนี้มันเป็นแผงตั้งไล่ยากจิ้มไปมั่วๆไม่ได้เลยถ้าเราจิ้มมากมันจะเสียเลยนะครับโอกาสพลาดมีสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงต้องวัดเย็นก่อนแล้วทำการศึกษาวงจรให้ครอบคลุมก่อนเราถึงจะทำการตรวจซ่อมมันจะแม่นยำราวกับหมอผ่าตัดแผลเลยแผลจะเล็กแล้วก็ตรงจุดด้วยก็คือการศึกษาวงจรให้ครอบคลุมก่อนเสมอตอนนี้คำตอบของเราคือเราได้5โวลต์แล้วใช่ไหมครับคำถามต่อมาคือแล้วแผงเนี้ยคืออะไรแผงนี้คืออะไรนะฮะเราต้องตั้งคำตอบแล้วว่าแผงนี้คืออะไรมันมีคอยด้วยนะคอยตัวนี้กับคอยตัวนี้มันก็คือเหมือนคอยตัวนี้แหละนะครับยิ่งคอยใหญ่ขนาดไหนก็จะสร้างกำลังงานได้สูงสร้างกระแสไฟฟ้าได้สูงถูกต้องครับนี่นะครับนี่เลยนะครับคอยก็ต่างกันเห็นไหมครับแล้วก็จะหาคำตอบต่อว่าไฟ3โวลต์มันมาจากไหนแล้ว5โวลต์เรารู้แล้วนะครับเพราะว่า5โวลต์เนี่ยมันมาก่อนนะครับเพราะว่าจุดแผงที่เรามองเห็นตรงนี้นะครับมันมี24โวลต์กับ5โวลต์ก่อนวัดก่อนนิดนึงว่าเส้นไฟเขาช็อตไหมนะครับคาปา24เนี่ยกับ5โวลต์เนี่ยเขาช็อตไหมตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมจับย่านไดโอดนะครับเช็คนะครับมิเตอร์เช็คถ้าช็อตกันจะเป็นแบบนี้นะครับวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะไม่ถูกออกแบบมาให้ช็อตกันณทันทีทันใดวัดคอมขั้วบวกกับขั้วลบลงไปเลยนะครับแบบนี้ไม่ช็อตแล้วครับวัดดูให้เขาสโลว์โมชั่นขึ้นไปก่อนว่าเขาจะขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่บางทีเราเห็นค่าสโลว์โมชั่นแบบนั้นมันคือคาปาซิเตอร์นะครับคาปาซิเตอร์กำลังชาร์จประจุเข้าไป 0.8 เกินค่าไดโอดแล้วไม่เป็นไรแสดงว่าไม่ช็อตวัดสลับกันนิดนึงครับวัดสลับกันจะต้องขึ้นค่าไดโอดนะครับรอครับขึ้นค่าไดโอดมันจะนิ่งโอเคไดโอดเป็นไฮสปีดนะครับ 0.2 ไดโอดก็คือตัวนี้นะทำไมเวลาเราวัดกลับด้านคาปาซิเตอร์แล้วมันขึ้นค่าไดโอดล่ะนะครับเราเอาบวกเนี่ยจับตรงนี้นะครับปกติเราวัดช็อตแหละเราจะวัดตรงนี้นะครับมิเตอร์ไฟบวกนะจับขั้วบวกนะครับมิเตอร์ไฟลบจับขั้วลบแต่จริงๆขั้วลบมันก็ถึงกราวนะครับถึงกันนะมันจะวัดถึงกันไม่ได้นะมันจะขึ้นค่าอนันต์นะครับหรืออาจจะมีค่าตัวต้านทาน RL นะครับตัวนั้นยังไม่พูดถึงนะเดี๋ยวมีภาคต่อนะครับวัดตรงนี้จะต้องสูงมากนะครับวัดสลับกันจะต้องขึ้นค่าไดโอดทำไมมันถึงขึ้นค่าไดโอดนะครับก็เพราะว่ากราวเนี่ยมันเชื่อมกันแบบนี้เนี่ยอันนี้ก็คือกราวนะกราวมันเชื่อมกันหมดกราวก็คือความต่างศักย์0โวลต์นะครับถ้าเราวัดสลับกันเนี่ยนะครับที่มันขึ้นค่าไดโอดเพราะอะไรครับนี่ครับไดโอดใช่ไหมครับเหมือนกับเราวัดไดโอดเลยใช่ไหมครับขยับมาหากันเข้าใจแล้วใช่ไหมครับไม่ว่าเราจะวัดที่ตำแหน่งไหนนะครับกราว0โวลต์แล้วจับที่หม้อแปลงก็ได้หรือไปจับที่คาปาซิเตอร์ตัวอื่นก็ได้แล้วตรงเนี้ยสีดำเนี่ยจับอยู่ที่ขั้วบวกมันก็จะวิ่งหากันตำแหน่งที่มันจะวิ่งหากันได้ก็คือตรงไหนครับไดโอดมันถึงขึ้นค่าไดโอดไงครับ
นี่นะมันถึงขึ้นค่าไดโอด 0.2 นะครับก็คือ High Speed Diode นะครับประมาณนั้นนะ24โวลต์ไม่ช็อตต่อไป5โวลต์บ้าง5โวลต์เช็คนี่คือไบอัสตรงนะ5โวลต์นะเอาใหม่5โวลต์ขั้วบวกขั้วลบนะครับเช็คครับขึ้นค่าไดโอดแต่น้อยครับน้อยแบบนี้ไม่ดีนะกี่โอห์มครับเช็ค76โอห์มถ้าไฟ5โวลต์วิ่งเข้ามาจะวิ่งลงกราวไปเลยที่76โอห์มหายไปฟรีๆสิ่งที่จะไม่ฟรีคือความร้อนนะครับวัดสลับกันนิดนึงครับย่านความต้านทานนะวัดขั้วลบขึ้นมานะครับเท่ากัน78โอห์มวัดสลับกันอีกที76โอห์มประมาณนี้วัดย่านไดโอดเราพบตัวปัญหาแล้วแหละนะครับแบบนี้ไม่ดีนะครับอันนี้วัดบวกนะสีแดงวัดบวกขึ้นเท่าไหร่ 0.33 โวลต์นะครับวัดสลับกันครับได้ 0.3233 เท่ากันเราวัดตรงนี้ได้ 0.03 วัดสลับกันได้ 0.03 เท่ากันแบบนี้ไม่ดีครับมันจะขึ้นเท่ากันได้ยังไงครับเพราะว่าระหว่างกราวกับคอยเนี่ยมันถูกขั้นด้วยมอสเฟตตัวนี้เห็นไหมมอสเฟตจะไม่มีทางหากันได้เนี่ยเห็นไหมหากันได้แต่ถ้าวงจรถ้าวงจรตัวนั้นมี L อีกนะครับอันนี้เป็นออปชันนะเป็นออปชันที่ผมจะเขียนสมมุติว่าถ้าเกิดตรงนี้มีตัวต้านทาน1ตัวเราดิชาร์จลงกราวเนี่ยแบบนั้นวัดสลับกันขึ้นได้ครับแต่ไล่ดูไม่มีตัวต้านทานนะถ้าตัวต้านทานอยู่บนแผงตั้งก็ไม่น่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าแผงตั้งเนี่ยก็ไม่มีนะเพราะว่าเวลาเราใช้โหลดเราจะใช้ฝั่งนี้ถ้ามีตัวต้านทาน RL หรือ R load เนี่ยมันจะต้องมีฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ไม่มีเลยครับไม่มีตัวต้านทานนะครับค่าความต้านทาน24โวลต์ล่ะได้ค่าความต้านทานเท่าไหร่โอ้เยอะนะครับโน่น 1.6 1.6K 1.6K นะครับนี่ประมาณนี้76โอห์มที่5โวลต์5โวลต์ทำกำลังที่10แอมป์นะความต้านทานในระบบ76โอห์มได้ยังไง24โวลต์ค่าความต้านทานตั้ง 1.6K นะเส้นไฟนะครับมันจะต้องสูงแบบนี้ครับแต่อันนี้76โอห์มเนี่ย5โวลต์เข้ามาเนี่ยลงกาวไปฟรีๆเลยนะครับเห็นไหมครับนะครับเราจะต้องหาต่อว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอ้เส้นไฟตรงนี้มันมีปัญหาแน่ได้76โอห์มเนี่ยถือว่าลีกแล้ว MOSFET Q2 รั่วหรือเปล่านะครับเราจะต้องเช็คเราอย่าเพิ่งมั่นใจเราจะต้องไล่ให้ครบก่อนเราอย่าลืมไล่ไฟ 3.3 กับ 1.5 1.2 ว่ามันได้มาจากไหนเจ้า 1.2 โวลต์กับ 3.3 โวลต์เนี่ยเขาไม่ได้มาจากชุด24เขาอาจจะได้มาจากชุด5โวลต์อีกทีหนึ่งแล้วมาบัคคอนเวอร์เตอร์ลงอีกเป็นบัคคอนเวอร์เตอร์ซ้ำบัคคอนเวอร์เตอร์เขาเรียกว่าการซ้อนวงจรซ้อนวงจร 1.2 โวลต์เนี่ยเข้าไป5โวลต์ซ้อน 3.3 เนี่ยเข้าไปที่5โวลต์พูดง่ายๆก็คือเขาจะเอา5โวลต์เนี่ยมาลดกำลังลงเหลือ 1.2 โวลต์กับ 3.3 โวลต์อีกถ้ามันพ่วงกันแบบนั้นเนี่ยเราจะแยกยากแล้วตอนนี้ถ้าแยกกันไปเลยใช้ชุด24โวลต์เนี่ยเรายังแยกง่ายแต่ถ้ามันมาพ่วงที่5โวลต์เนี่ยเราจะแยกยากแล้วครับนะครับนึกภาพตามนะเพราะฉะนั้นคำตอบตัวต่อไปนะครับที่เราจะต้องหาก็คือชุด 3.3 โวลต์เขาได้มาจากไหนขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ